สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องโลกของบังนะครับผมโม่ดูดิลมแรงมาก อากาศดีลมแรงขี้ครับผมตอนนี้เกิดการปวดขี้เกิดขึ้นครับแตกครับผมมานี่เลยครับ